คนที่ฝึกสติกับไม่ฝึกสติต่างกันอย่างไร สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้อยากจะขอเชิญทุกท่านมาฟังทำเรื่อง คนที่ฝึกสติกับไม่ฝึกสติต่างกันอย่างไร เราทุกคนต่างก็อยากมีชีวิตที่สงบ สุข เบากายเบาใจ แต่คำถามก็คือ เหตุใดบางคนถึงดูมีความทุกข์กังวลเต็มไปหมด ขณะที่บางคนถึงแม้ต้องเผชิญเรื่องราวเหมือนกันแต่กลับดูสบาย ใจไม่ฟุ้งซ่านไม่ทุกข์เกินจำเป็นคำตอบอยู่ที่สติครับ ข้อ 1. คนไม่ฝึกสติเป็นอย่างไร ถ้าเราไม่ฝึกสติ ใจเราจะตกเป็นทาสของอารมณ์และความคิดทันทีที่มันเกิดขึ้น เหมือนเรือที่ลอยอยู่กลางทะเลไม่มีหางเสือคลื่นลมพัดไปทางไหนก็ต้องไปทางนั้นโกรธขึ้นมาก็ถูกโกรธลากไปทั้งวันกังวลขึ้นมาก็คิดวนไปไม่หยุดกลางคืนพอนอนก็ยังคิดไม่เลิกใจแบกเรื่องราวไม่รู้จบกายก็เหนื่อยใจก็หนักนอนไม่หลับถึงนอนหลับก็ไม่สนิททุกข์ที่กายมีนิดเดียวแต่ใจกลับขยายทุกข์ให้ใหญ่ขึ้นเพราะขาดสติข้อ 2. คนที่ฝึกสติเป็นอย่างไรส่วนคนที่ฝึกสติเขาก็เจอเรื่องเหมือนเราเจอคนด่าเจอปัญหาชีวิตเจอโรคภัยแต่เขามีความต่างสำคัญตรงนี้ครับเขามีที่พักของใจสติคือการระลึกรู้ทันว่าตอนนี้กายกำลังทำอะไรใจกำลังรู้สึกอะไรไม่ต้องไปกดข่มไม่ต้องไปแก้ไขแค่รู้ทันพอมีสติใจก็ไม่ถูกอารมณ์ครอบงำไม่ถูกคิดลากไปไกลทุกที่กายก็แค่ที่กายใจยังคงเบาสบายนอนก็หลับได้ง่ายเพราะไม่ต้องคิดวนเขาจึงมีชีวิตที่เป็นอิสระจากอารมณ์และความคิดข้อ 3. ความต่างที่ชัดเจนลองนึกภาพง่ายๆครับคนไม่ฝึกสติเหมือนคนอยู่ในห้องที่ไฟดับเดินไปก็ชนโต๊ะชนเก้าอี้เจ็บตัวซ้ำแล้วซ้ำเล่าคนฝึกสติเหมือนมีไฟฉายติดมือมองเห็นทางถึงจะเจอสิ่งกีดขวางก็หลบได้ไม่ต้องเจ็บตัวเกินจำเป็นความต่างจึงชัดเจนครับคนไม่ฝึกสติทุกข์ทั้งกายทั้งใจคนฝึกสติอาจมีทุกข์ที่กายแต่ใจเป็นอิสระข้อ 4. ทำไมเราควรฝึกสติเหตุผลไม่ใช่เพราะอยากได้บุญหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะครับเพราะสติคือสิ่งเดียวที่ทำให้เราควบคุมชีวิตได้จริงถ้ามีสติเราจะเลือกได้ว่าจะพูดจะคิดจะทำอย่างไรใจไม่ถูกลากไปโดยอารมณ์เราจึงมีอิสระจากความทุกข์ข้อ 5. วิธีฝึกสติแบบง่ายๆหลายคนได้ยินคำว่าเจริญสติก็คิดว่าต้องเข้าวัดต้องนั่งสมาธินานๆจริงๆแล้วไม่จำเป็นเลยครับเราสามารถเริ่มได้ง่ายๆในชีวิตประจำวัน 1. หายใจแล้วรู้สึกตัวตอนหายใจเข้ารู้ว่ากำลังหายใจเข้าตอนหายใจออกรู้ว่ากำลังหายใจออกไม่ต้องฝืนไม่ต้องบังคับแค่รู้ 2. เดินแล้วรู้สึกตัวเวลาเดินไปที่ทำงานเดินในบ้านให้รู้สึกถึงเท้าสัมผัสพื้นนี่คือสติ 3. ทำงานบ้านแล้วรู้สึกตัวล้างจานก็รู้ว่ากำลังล้างจานกวาดบ้านก็รู้ว่ากำลังกวาดบ้านใจไม่ต้องลอยไปคิดเรื่องอื่น 4. ก่อนนอนวางความคิดพอเอนตัวลงนอนลองหายใจเข้าออกยาวๆ 2-3 ครั้งและบอกตัวเองว่ารู้ว่าหายใจอยู่เท่านี้ใจก็เริ่มวางความคิดได้เองการฝึกสติไม่ต้องเพิ่มเวลาแต่แค่เพิ่มการรู้สึกตัวในสิ่งที่เรากำลังทำอยู่แล้วให้จำหลักง่ายๆว่ากายอยู่ไหนใจอยู่ด้วยกายทำอะไรใจรู้ด้วยแค่มีก็คือการฝึกสติแล้วข้อ 6. ผลลัพธ์ของการฝึกสติถ้าเราฝึกไปเรื่อยๆใจจะค่อยๆโปร่งเบาไม่กังวลเกินจริงเวลามีปัญหาเราจะเห็นทางออกชัดขึ้นเพราะใจไม่ถูกรบกวนด้วยอารมณ์เวลามีความสุขเราก็ซึมซับได้เต็มที่เพราะใจอยู่กับปัจจุบันขณะเวลาจะนอนใจก็ไม่วนคิดเพราะสติพาใจกลับบ้านมาที่ปัจจุบันขณะชีวิตเราจะเปลี่ยนไปจริงๆครับจากที่เคยเป็นทาสอารมณ์ก็กลายเป็นผู้ที่มีอิสระข้อ 7. สรุปและชวนปฏิบัติคนไม่ฝึกสติใจเป็นทาสของความคิดและอารมณ์หนักกายหนักใจ
ทุกข์เกินจำเป็นคนฝึกสติใจเป็นอิสระจากอารมณ์และความคิดเบากายเบาใจทุกข์ที่กายแต่ใจไม่ทุกข์วันนี้จึงอยากชวนทุกท่านเริ่มต้นฝึกสติไม่ต้องรอวันว่างไม่ต้องเข้าวัดเริ่มได้จากการหายใจรู้สึกตัวสักครั้งหนึ่งในตอนนี้เลยครับขอให้ทุกท่านเจริญในธรรมมีสติเป็นที่พึ่งมีใจที่เป็นอิสระครับสาธุ